เป็นคนที่แบบว่าตามใจน้องนัททุกอย่างครับผมเหมือนเป็นสีขาวที่แบบบริสุทธิ์แต่ก็เหมือนจะไม่ครับผมแต่เขาแบบอยู่ๆเขาก็แบบเข้ามาพูดแบบอะไรหวานๆใส่เราเนี่ยครับผมหรือว่าบางทีแบบว่าเขาเข้ามาเล่นอะไรกับเราจริงปะเนี่ยอ้อนเหมือนแมวเวลาแมวอ้อนแมวเขาจะชอบแบบว่าซบนะครับ สวัสดีครับแม็กครับ นัทครับผมครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปพิเศษกันนะครับผม ใช่ครับเนื่องด้วยพวกเรามาออกงานต่างจังหวัด ใช่เลย นะครับผมเราก็ได้มีโอกาสนอนด้วยกันอีกแล้วเย้ดีใจไหม ทำไมต้องโฟกัสตรงที่นอนด้วยกันด้วยครับครับก็ดูดินอนบนเตียงนี้แหละครับนี่ครับก็อวดไม่ได้ขิงนะครับแต่พูดความจริง นะครับผม ดีใจครับดีใจ ครับก็เลยคิดว่าทำอะไรกันดีนะครับผมพวกเราก็โพสต์ Twitter กันว่าเราอยากทำ Q&A เนอะแล้วก็หาคำถามจากแฟนๆนะครับจากทุกคนว่าอยากถามอะไรพวกเรานะครับผมแล้วเราก็คัดเลือกคำถามกันมาแล้วนะฮะแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันในวันนี้นะครับใช่แล้ว ครับผมจากแฮชแท็กถามเผื่อแม็กนัทอยากตอบนะครับลืมพูดไปว่าแฮชแท็กอะไรถ้าให้เป็นสัตว์1 วันได้นะครับแม็กอยากเป็นนกครับเพราะว่าอะไรครับอยากเป็นนกครับเพราะว่าอยากแบบบินขึ้นไปสูงสูงอยู่ในแบบอยู่กลางอากาศแล้วก็สามารถไปไหนก็ได้อยากไปแวะตรงนี้ก็ได้อยู่กับตัวเองอ่ะเพราะเวลาแบบเราอยู่แบบสูงเหมือนกับที่เคยไหมเหมือนกับฟีลแบบอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะได้แบบเหมือนคิดอะไรหรือว่าได้ปล่อยใจไปทำให้เหมือนกับได้พักผ่อนจิตใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องนัทก็จะเลือกเป็นแมวแล้วกันว่าแล้วทำไมฮะเพราะว่าเหมือนทุกคนก็จะเห็นว่าแบบแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็จะมีความที่เหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบคล้ายๆมนุษย์อะไรครับแบบถ้าสมมุติแบบว่าใครดีกับเราอย่างเงี้ยครับน้องแมวก็อยากจะเข้ามาเล่นด้วยอยากจะเข้ามาอ้อนอะไรอย่างงี้แต่ถ้าสมมติแบบมันก็จะมีบางอารมณ์ที่แบบว่าน้องแมวก็ขี้รำคาญจะขี้รำคาญบ้างอย่างนี้แต่ผมก็อยากลองเป็นแมวเพราะว่าอยากรู้ว่าอยากกระโดดในที่สูงเปล่าอยากกระโดดในที่สูงนะครับผมแล้วก็อยากลองอ้อนเหมือนแมวดูครับผมเพราะว่าเวลาแบบนัดอ้อนคนอื่นเขาจะชอบบอกว่าเหมือนลูกแมวนี่ก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราเป็นแมวจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมมีคำถามในคอมเมนต์ขึ้นมาครับบอกว่านัดลองเป็นแมวให้หน่อยอ้อนพี่แม็กดูหน่อยค่ะอ้อนเหมือนแมวเวลาแมวอ้อนแมวเขาจะชอบแบบว่าซบนะครับครับนี่แมวอย่างนี้ต้องเกาคางครับแมวจะชอบมากเวลาโดนเกาขาน่าจะพี่แม็กป่ะพี่แม็กน่าจะเป็นคนเลือกป่ะแล้วแบบนางนัทก็เหมือนคือร้านเราเป็นคนที่แบบว่าแบบอะไรก็ได้อยู่แล้วครับผมซึ่งก็คือก็ที่จะอยากให้พี่แม็กเลือกมาก่อนเลยอย่างนี้แล้วพอพี่แม็กมาแนะนำก็เดี๋ยวนะก็มาดูอีกทีว่าเหมือนจะเลือกมาเหมือนจะเลือกมาเหมือนเราก็กรองมาแล้วประมาณ2 ที่แล้วก็จะมาถามว่าที่ไหนดีนะเพราะว่ามันก็น่าอยู่ทั้ง2 ที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็โอเคแล้วก็มาถามความเห็นว่าอยากได้แบบไหนอยากอยู่ที่ไหนอยากพักที่ไหนก็ที่นั่นเลยเพราะว่าเราจริงๆเราแม็กกับนัทก็เป็นคนที่พักง่ายๆนะที่ไหนก็ได้ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของร้านอาหารเนี่ยหลังๆเนี่ยเรามีวิธีแล้วก็คือเราก็จะปล่อยให้ฉุกกันใครชนะก็จะได้เลือกร้านอาหารครับผมแล้วก็เข้าเลยนะฮะแล้วก็คนอื่นห้ามปฏิเสธนะครับเพราะว่ามันตกลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แม็กมีถ่ายไว้คือวันนั้นนะครับแม็กเล่าให้ฟังแต่แม็กมันเยอะแม็กน่าจะหาไม่เจอนี่รูปนี้ก็น่ารักครับน่าเชื่อฟังถ่ายไปเลยวันนั้นที่ไปที่ทำงานด้วยกันใช่ไหมนี่ฮะทำไมถึงชอบรูปนี้ครับก็รู้สึกว่ามุมข้างพี่เขาหล่อจังก็เลยอยากข้างหน้าก็ไปไม่เป็นแล้ว ข้างหน้าก็ดีแต่ชอบมุมข้างๆไงมุมข้างๆดูเหมือนแบบข้างๆเธอใช่ไหมครับ มุมข้างๆเขาดูแบบหล่อคมหล่อเข้มเลยครับข้างหน้าหล่อน่ารักครับโอเคเราเลิกหยอดกันได้แล้วเรามาตอบคำถามต่อโอเคของแม็กที่แม็กชอบนะแม็กจำได้เลยเป็นรูปที่วันนั้นแม็กไปนอนบ้านน้องใช่ไหมครับแล้วแม็กตื่นขึ้นมาประมาณเช้าเลยเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วปวดฉี่ทำไมนัดตื่นมาแล้วนัดไม่ได้อยู่ข้างๆแบบนัดไปนอนที่โซฟาที่วันนั้นเหมือนทำงานมาเห็นคอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่เลยแล้วก็ทำงานที่โซฟาแล้วหลับท่าไหนรู้ไหมทุกคนหลับท่านี้ครับนอนหลับท่านี้แล้วอ้าปากไหมครับตอนนอนนี่อย่างเงี้ยเลยถ้าผมเจอรูปนะเดี๋ยวผมจะมาโพสให้ทุกคนดูท่านี้เลยครับ
คือเอามือเท้าตัวเองนั่งอยู่บนโซฟาหลับแม็กบอกว่านะลงมานอนที่เตียงสินะบอกแล้วก็หลับต่ออย่างเงี้ยครับก็บอกโอเคไม่ปลุกก็ได้เดี๋ยวปวดคอเดี๋ยวเขาก็ลงมานอนที่เตียงเอง เรียกได้ว่าวิธีนี้เป็นเหมือนวิธีการที่แบบเหมือนเราจะปฏิบัติกันทุกๆครั้งนะครับผมหลังจากที่แบบเวลาเราไปออกงานด้วยกันเสร็จหรือว่าเวลาเราอยู่ในกองแบบเราถ่ายทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะแบบเหมือนมาคุยกันตลอดครับมานั่งแบบแชร์กันพี่แม็กก็จะถามว่าแบบเป็นไงบ้างวันนี้แบบโอเคไหมครับแบบรู้สึกแบบภูมิใจกับสิ่งที่แบบเราได้ทำออกไปหรือเปล่าหรือแบบมีตรงไหนที่แบบไม่โอเคหรืออะไรก็แบบให้มาพูดคุยกันตอนนั้นเลยจะได้แบบเคลียร์กันไปเลยหรือว่าแบบหาวิธีเพื่อที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปงานของพวกเราขึ้นไปอีกในแบบครั้งถัดๆไปครับผมเราก็จะแชร์กันตลอดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับบางครั้งก่อนที่เราจะทำงานเหมือนออกอีเวนต์หรือว่าอะไรที่คนเยอะๆเราก็จะแบบเหมือนกอดให้ ให้กำลัง กำ ใจ ลังใจกัน กันนิดนึงเพราะแบบว่า เพิ่มความมั่นใจให้กัน ใช่ และกัน ครับ ดีกว่าพูดอย่างนี้ เพราะว่าเราทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่ ใช่ ตื่นเต้นแล้วก็ขาดความมั่นใจ หรือว่าอาจจะบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้พร้อม 100%ก็เลยทำให้เกิดความประมาทอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าน้องทำได้อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบบอกว่าทำได้แน่นอนมั่นใจตัวเองซะแล้วก็อะไรที่สมมุติถ้าบางครั้งที่มันทำให้เกิดแบบว่ารู้สึกว่าไม่พอใจหรือเราต้องตัดตรงนั้นทิ้งเลย แล้วก็เก็บไว้เลยครับเราห้ามพูดในขณะที่เราทำงานเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมัน แบบ มันแย่ลง แย่ลงอาจจะแบบทำให้เสียความมั่นใจแล้วแบบ ใช่ งานไม่โฟล์หรือ ใช่ เปล่า ให้เราให้กำลังใจดีกว่า เลือกใช่แล้วเหมือนพอหลังจากงานเสร็จปุ๊บเราค่อยมาคุยกันว่า ใช่ แบบตรงไหนที่แบบว่ามีปัญหาหรืออะไร ใช่ เพื่อที่เรา ต จะ รง ได้ ไหน แบบ จะได้ แก้ แก้ ไขในอนาคต ว่าตัวนี้ไม่โอเคนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะลืมไปเลย คือเคยเปลี่ยนน้องนัทเป็นสีชมพูนะ แล้ววันนั้นอ่ะวันที่เราตอบน้องนัทเป็นสีชมพูอ่ะแล้วเหมือนกับเราก็นั่งรถกับนัทมั้งนัดกับน้องนัทอ่ะแล้วนัทก็คิดในใจคนเดียวนะว่าจริงๆแล้วเหมือนถ้าจะให้ตอบอีกครั้งในคำถามเนี้ยนัทก็ตอบเป็นสีฟ้า ใช่ครับเพราะเหมือน เพราะว่าเหมือนมองนั้นแล้วมันรู้สึกสบายตา ใช่ครับถ้าเปรียบพี่แม็กเป็นสีอะไรก็น่าจะเปรียบเป็นแบบสีขาวแล้วกันครับผมถึง บริ แม้ สุทธิ์ ว่าพี่แม็กจะไม่บริสุทธิ์ก็ตามนะครับผม แต่ไม่เอาวอดก้านะ เอาเป็นว่า เปรียบพี่แม็กเป็นเหมือนสีขาวก็เพ ค ราะ รับ ว่าพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าตามใจน้องนัททุกอย่างครับผมเหมือนเป็นสีขาวที่แบบบริสุทธิ์ แต่ก็เหมือนจะไม่ครับผม แต่ก็บริสุทธิ์อยู่ดี เพราะว่าอะไรก็ได้ ใช่ครับแล้วก็พี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเปิดรับกับทุกๆสิ่ง เปิดรับกับทุกๆอย่างครับผมแบบว่าสามารถเข้ากับทุกๆคนได้ง่ายๆ สามารถแบบว่าเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างดี มันมีหลายตอนนะ แต่ว่าที่ผมเคยคิดกับตัวเองในหัวจริงๆอ่ะคือตอนที่เราถ่ายนิ่งเฮียกัน ตอนที่ถ่ายนิ่งเฮียกัน แล้วมันมีหลายฉากมากเลย ที่แบบเหมือนคนเดียวมันน่ารักอ่ะมันแบบเหมือนมันเป็นฟีลแบบทำน่ารักอ่ะทำหน้าแบบทำสายตาอ้อนวอนใส่เยอี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นฉากที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมันน่ารักว่ะมันแบบคิดในหัวมันน่ารักจริงนะอะไรเงี้ยคือไม่เคยตอบที่ไหนเพราะมันยังไม่ได้ออนแต่พอมันเพิ่งออนแล้วคือฉาก10 EP 10คือตอนที่น้องนัทร้องไห้แล้วบอกว่าเฮียอี้พูดว่างั้นเรามาเริ่มใหม่กันแล้วหลังจากนั้นที่นัทร้องไห้แล้วแบบครับแล้วพี่แม็กแล้วที่แม็ก มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับพี่ แล้วที่อี้ถามว่าโอเคร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบในหัวคือแบบนะมันแบบพอมันเบะปามเบะแล้วมันน่ารักมากอ่ะจริงๆทุกคน เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เราไม่มาเราไม่มามีเยอะเลยครับผม แต่เอาเป็นแบบที่ทำให้เขินกันไหม เหมือนนัทอาจจะเขินพี่แม็กมากๆ เวลาที่แบบพี่แม็กเขาแบบอยู่ๆเขาก็แบบเข้ามาพูดแบบอะไรหวานๆใส่เราเนี่ยครับผมหรือว่าบางทีแบบว่าเขาเข้ามาเล่นอะไรกับเรา จริงปะเนี่ย อันนี้พูดจริงพูดเล่น พูดจริง จริงเหรอ มัน คือ มีบางจังหวะที่แบบว่าอันนี้แบบ
แบบเหมือนจังหวะบางจังหวะที่พี่แบบตั้งใจก็จะแบบไม่ได้เขินขนาดนั้น แต่บางจังหวะที่แบบอยู่ๆแบบพี่พูดขึ้นมาเองหรือแบบอยากแย่นัดหรืออยากหยอดนัดอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมาเองอ่ะ พูดจริงปะเนี่ย มันก็จะเขินจริงๆเขิน จริงเหรอ คือเห็นหลายรอบแล้วแต่ไม่คิดว่าแบบคิดว่าแบบเหมือนกับเหมือนยิ้มแล้วก็เหมือนสายหน้าหนีอย่างเงี้ยอันนั้นคือเขิน นั่น จริง คือ เหร ตอนนั้นคือผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ โอเคครับโอเค แต่ ทุ ว่าก คนเรารู้แล้วว่า มั นั่ น น ก็ คือ เขินเพราะแบบไม่แต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่แม็กมาแบบหวานใส่เราเยอะขนาดเท่าไหร่ครับพอเจอพี่เขาหวานใส่เราเยอะๆแบบนี้มันก็บางทีมันก็ไม่ทันตั้งตัวครับผมมันก็เลยมีอาการเคอะเขินกันบ้าง มีอีกเวลาด้วยครับที่แบบเหมือนที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยพี่แม็กใจดีจังอบอุ่นจังใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบหลายครั้งมากๆเลยครับผมคือพี่แม็กเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนเวลาเห็นนัดแบบถือของอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมคือเขาก็จะแบบมาช่วยเรายกหรือแบบว่า เวลามีเรากำลังนั่งทำอะไรอยู่แบบเครียดอยู่นะครับพี่แม็กก็จะถามตลอดแบบเหมือนแบบพี่ให้พี่ช่วยอะไรไหมแบบพี่ช่วยอะไรนัดได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับผม แต่ไม่เคยได้ช่วยฮะถือไม่เคยได้ช่วยถือ ไม่ ไม่เป็นไรเนาะนัดถือได้แต่คือ เต็มไม้เต็มมือเลยนะ แต่คือนัดเป็นคนที่แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้แบบว่าให้ช่วยตัวเองตลอดให้ดูแลตัวเองตลอดแบบ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าใช้แรงอย่าใช้แรงคนอื่นเลยเพราะเหมือนแบบคนอื่นเขาก็ต้องมาเหนื่อยแทนเราไงครับผมซึ่งพอเวลาแบบพี่แม่เขามาช่วยเราแบบนั้นมันก็เลยแบบมีความรู้สึกในหัวขึ้นมาแบบเอ้ยทำไมพี่แม่เขาแบบใจดีจังทำไมอบอุ่นจังเลย แล้วรู้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ว่าโมเมนต์แบบนั้นอะแม็กก็ทายแม็กคิดว่านัดมันน่ารักจังวะแบบขนาดแบบถือของเต็มเลยบอกเฮ้ยช่วยเหอะมาช่วยไม่เป็นไรผมถือไหวนัดถือไหวอะไรอย่างเงี้ยแบบนัดทำได้แบบมันก็แบบเข้าใจไหมต่างคนต่างแบบก็คือวิธีการก็คือมีอะไรก็จะแบบไลน์คุยกันตลอดครับผมหรือแบบว่าเราก็จะมีแบบวิดีโอคอลกันบ้างเนี่ยครับผมว่าแบบตอนนี้อยู่ไหนแล้วแบบกำลังไปเที่ยวที่ไหนอยู่เองครับผมแล้วก็เวลาแบบเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจหรือว่าเห็นอะไรที่แบบนึกถึงพี่แม็กเห็นของอร่อยน่ากินอย่างเงี้ยครับเราก็จะแท็กพี่แม็กไปครับผมเพื่อแบบให้เขารับรู้ว่าแบบว่าเรากำลังแบบนึกถึงเขาอยู่นะ พอกลับมาก็คือไป คือไปหาเลยครับ ครับ ตรวจ PCR อยู่ด้วยยังไม่รู้แบบเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือวันนั้นคือไปได้ฟิตเนสมาใช่ไหม ครับ แล้วตอนเย็นก็คือ ว่างพอดี ว่าไม่มีอะไรทำเลยแล้วก็ถามนัดว่านัดทำอะไรอยู่นัดก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน ไม่ได้ทำ อยู่โรงแรม อยู่โรงแรมครับ ที่สวนภูมิ ใช่ครับผม เพราะว่าต้องกักตัว1 วัน แต่พระรามสองกับสุวรรณภูมิมัน มันแค่ปากซอย ใกล้ๆนะ แค่ปากซอย โอ้โห ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเวลาที่พวกเราเหนื่อยหรือว่าเวลาเราทำงาน หรือว่าเราได้นอนแค่แบบไม่กี่ชั่วโมง ใช่ แบบเลิกงานดึกเราไม่ถึงกี่ชั่วโมงแล้วก็มาเจอกันอีกแล้ว ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เลิกงานดึกแล้วมีงานต่อวันพรุ่งนี้แต่เช้าเลย ใช่ครับ แล้วก็โมเมนต์ที่แบบว่าโอเคสู้ๆนะแบบประมาณว่าอันนี้คำๆนิดนึงแบบประมาณว่าเฮ้ยมีงานก็ดีกว่าว่างวะนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันพอเราแบบเราเปลี่ยนเป็นความคิดแบบจากความง่วงเปลี่ยนเป็นแบบว่าวันนี้เรามาทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเดี๋ยวเราก็ได้กลับไปพักแล้วมันก็เป็นโมเมนต์ที่แบบมันก็เหมือนกับเติมกำลังใจให้กันนะใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้เป็นหวานมากแต่มันก็เป็นโมเมนต์จริงที่แบบว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยสู้ดิวะแบบแค่แบบแป๊บเดียวเองนะอะไรเงี้ย ก็แบบมีโมเมนต์ที่แบบว่าคือพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเขาก็จะมีแบบประสบการณ์กว่านั้นแบบอยู่บนโลกนี้มานานกว่านั้นแล้วก็แบบผ่านช่วงเรียนช่วงมหาลัยอะไรไปเรียบร้อยแล้วไงครับพี่แม็กก็คือจะคอยแบบว่าแนะนำนัดตลอดครับเวลาที่นัดมีแบบคำถามอะไรหรือแบบสงสัยอะไรที่แบบตัวเองไม่สามารถหาคำตอบได้ไงครับพี่แม็กก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบหาคำตอบให้กับเราได้เสมอแบบคอยแนะนำช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างครับผมแล้วก็แบบคอยซัพพอร์ตเราด้วยในทุกๆเรื่องครับผมอย่างเช่นแบบตอนที่นัดแบบปล่อยเพลงคนเดียวเนี่ยครับพี่แม็กก็คือแบบแชร์ไปแบบแชร์ทั้งสตอรี่ ยังร้องไม่ถูกนะก็ยังร้องใส่สตอรี่ได้อยู่ เด็กก็แบบแชร์ไปทั้งพื้นที่แบบให้โลกได้รู้ไงครับผม ครับ มันก็แบบเป็นโมเมนต์ดีๆแบบก็รู้สึกว่าแบบการที่แบบมีพี่แม็กอยู่ข้างๆแบบนี้มันแบบมันดีกว่าเดิมจริงๆนะครับมีแบบว่าไหนๆแบบว่านัทเคยคุยกับพี่แม็กอยู่ว่าแบบ
ไหนๆเราก็แบบต้องมาแบบทำงานด้วยกันแล้วแบบว่าร่วมใช้ชีวิตในการทำงานร่วมกันอะไรอย่างเลยครับก็เลยแบบเคยแบบมีความคิดแบบคุยกันว่าแบบแบบทำธุรกิจด้วยกันไหมหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับผมใช่ครับก็มีแบบคุยไว้เป็นแบบคอสเมติกเบาๆแล้วก็มีเรื่องของการแบบทำเสื้อผ้าอย่างนี้ด้วยครับ คือที่คิดไว้เบาๆนะก็แบบทำเสื้อผ้าแบบเหมือนกับไดโนเสาร์กับคนนม หรือว่าอะไรแบบ อันนั้นก็อันนั้น เรา จะเป็น ลอง แบบ คิดดูกำลังคิดกันอยู่ ใช่ครับแต่จริงๆ แล้วก็ มี ความคิดในหัวอยู่ ความคิดอย่างอื่นด้วยว่าแบบ เหมือนกับเป็นตัวแบบตุ๊กเหมือนแบรนด์ ใช่อันนั้นก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่ารัก แล้วก็อยากจะทำเป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็นแบรนด์แบบยูนิเซ็กซ์เลยครับผมที่ ใช่ แบบ ใช่ สามารถแบบว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เพราะว่าอย่างตัวนัทเองอะครับนัทก็เป็นคนที่เหมือนแบบสามารถใส่ได้ทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้วครับอยากแบบว่าคงความแบบสดใสแบบมีสีสันสดใส มีความเป็นตัวเราลงไปใน มีค นั้ วาน มเป็นตัวแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในแบรนด์ คอสเมติกนิดนึงแบบว่าเห็นน้องนัทเนี่ยคือน้องนัทบอกตรงนัทเป็นคนที่แบบหน้าใสมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ คุณก็น่าใสนะครับแหมใช้ ก็ อะไรครับ ก็ไม่ เนี่ย เท่าอ่ะก็ไม่เท่ากันเพราะว่าเหมือน ครับ ความเป็นเบบี้อ่ะแล้วก็เลยอยากจะคิดว่าเป็นแบบมาร์คหน้าจะ ใช่ คิดว่าจะทำมาร์คหน้ากับมาร์คใต้ มาร์ ตา คหน้ากับมาร์คใต้ตาด้วยเพราะว่าพวกเราเป็นคนที่ มาร์คปากอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบ กำลัง ว่า คิดอยู่ ใช่ครับผมแล้วเป็นคำถามที่เหมือนกับทุกเวลาที่เราเวิร์กช็อปหรือถ่ายอะไรเสร็จทุกครั้งเนี่ยมันหลายๆครั้งเลยแล้วก็ ใช่เหมือน ทำให้เรา ทางพ่วงกับไอ้นี่เขาจะแบบก็เหมือนจะให้นักแสดงทุกคนนั่งเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจะบอกว่าให้เลือกขอโทษกับขอบคุณอีกฝ่ายที่หนึ่งอย่างจะขอบคุณหรือขอโทษใครก็ได้แล้วก็วนๆกันไปเป็นวงกลม แต่ว่าก็ดีแล้วที่ทำให้เรารู้สึกว่าครั้งนี้ก็ได้พูดอีกก็มีอะไร ใช่ซึ่งครั้งอื่นอาจจะเป็นแบบการขอโทษกับการขอบคุณคนอื่น จะไม่ได้เป็นแบบกับพี่แม็กซ์โดยตรง แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา ครับขอบคุณก่อนแล้วกัน ขอโทษก่อนดีกว่า ขอโทษน้อง เอาอะไรก่อน ขอโทษน้องในบางครั้งที่แม็กรู้สึกว่าบางครั้งแม็กก็ใช้ความโตหรือว่าใช้ความที่แบบเป็นผู้ใหญ่กว่าเอาแต่ใจบ้างบังคับให้น้องทำตามโดยที่น้องไม่ได้เต็มใจ 100%แต่ว่าเชื่อเหอะว่าทำไปก่อนมันไม่มีเวลามาอธิบายหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้นานรู้สึกว่าบางทีเหมือนกับจำใจที่ต้องทำหรืออะไรเงี้ยที่ทำแบบนั้นไปก็มันมีความจำเป็นหรือว่าไม่มีเวลาที่จะแบบเหมือนเวลาอาจจะเร่งรีบหรืออะไรเงี้ยถ้าจะไม่ผิดนะมันก็แบบก็เลยทำให้พี่ต้องแบบนัดทำก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะทำให้นัดหงุดหงิดบ้างอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วย ส่วนไหนก็อยากจะขอโทษพี่แม็กซ์ครับเพราะว่าบางทีนั้นก็จะมีความดื้อซึ่งแบบในบางครั้งนั้นก็อาจจะแบบไม่ฟังพี่แม็กซ์บ้างเวลาที่แบบพี่แม็กซ์ตั้งใจจะแบบแนะนำอะไรหรือแบบบอกให้ทำอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ฟังบ้างนะครับก็เลยอยากจะขอโทษพี่แม็กซ์ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยเพราะว่าแบบบางทีเราอาจจะมีการทำตัวไม่น่ารักกับพี่แม็กไปบ้างเพราะด้วยความที่แบบนัดกับพี่แม็กก็คือแบบเหมือนทำงานมาด้วยกันมากๆ แล้วก็แบบสนิทกันมากๆมันเลยแบบบางทีมันเลยอาจจะแบบว่ามีการแบบเล่นหรือแบบทำอะไรที่แบบเหมือนแบบมันจะดูไม่น่ารัก อาจจะแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้แบบพี่แม็กอาจจะน้อยใจบ้างหรือแบบรู้สึกไม่ดีบ้างนะครับเพราะอยากจะขอโทษนะครับ ครับไม่เป็นไรครับจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์หรือการทำงานอยู่ด้วยกันนานๆมันมีอยู่แล้วฮะมันคุยกันให้มันเคลียร์จบทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับก็ขอบคุณน้องนัทนะครับที่เป็นเบบี้นัทครับผมทุกวันนี้นะฮะแค่นี้ก็พอแล้วฮะ ครับ เขิน น้องนัท ครับ บอกว่า จริงจบพักเลย อยากจะขอบคุณพี่แม็กซ์ ครับ ผมอยากจะขอบคุณพี่แม็กซ์ในหลา ครั ย บ ๆเรื่องเลยขอบคุณพี่แม็กซ์ที่แบบมันคอยแบบอยู่ข้างๆนัดเสมอเขาผมแบบเป็นที่ปรึกษาให้ดีได้กับนัดเสมอแล้วก็แบบคอยดูแลนัดแบบมีอะไรก็ช่วยแนะนำนัดตลอด แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กซ์ที่แบบว่าเป็นพี่ที่น่ารักกับน้องนัดมาเสมอครับ คืนนี้ก็ได้อยู่ข้างๆกันแล้วนะครับโอเคก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ Q&A นะฮะเผื่อถ้าโอกาสหน้ามีก็เดี๋ยวจะมาทำกันใหม่นะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตพวกเราแล้วกันแม็กนัทนะครับผมพวกเราก็ไปกันแล้วนะบ๊ายบาย ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆพวกเราเสมอนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าคอยอยู่ ซัพพอร์ต ดู กัน แล ไป พวกเรากันไปเรื่อยๆคอยซัพพอร์ตกันแล้วพวกเราไปเรื่อยๆ
แบบนี้นะครับผมเพราะว่าพวกเราพี่แม็กน้องนัทก็รักทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจที่มีทุกคนอยู่ข้างๆ ใช่ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนฮะ ครับคุณ บ๊ายบาย นาย ค ครั รั บบ คุณนายครับไปนอนกันเถอะ